เวลาเราเห็นข่าวหรือเห็นคลิปที่ค่อนข้างมากมายเกี่ยวกับหุ่นยนต์ AI ตามช่องโซเชียลต่างๆ คุณเคยสงสัยไหมว่าปัจจุบันนี้มันมีอะไรบ้าง มันเก่งเหมือนที่เห็นในคลิปจริงหรือ แล้วพวกเขาจะแข่งกันสร้างหุ่นยนต์ AI ไปทำไมมากมาย คลิปนี้เรามาศึกษาเรื่องนี้กัน ตามผมมาครับ พูดถึงหุ่นยนต์ AI หรือ AI Robotics ไม่ใช่จำพวกบอทซอฟต์แวร์ที่โผล่มาถามคุณในเว็บไซต์หรือจำพวก Gen AI แบบ ChatGPT นะครับ แต่ผมหมายถึงหุ่นยนต์ AI ที่เป็นแบบประกอบขึ้นเป็นตัวเป็นตนจับต้องได้ หรือพูดแยกให้ชัดว่า Physical AI Robotics นะครับ ซึ่งในปัจจุบันมีการพัฒนากันออกมามากมายหลายแบบ จนหลายคนอาจเริ่มงงว่ามันมีอะไรบ้าง และมันมีทั้งประเภทที่ทำออกมาให้เช่าหรือขายกันแล้ว และประเภทที่ยังเป็นแค่ตัวต้นแบบในห้องวิจัยอะครับ ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจภาพได้กว้างและชัดขึ้น เราอาจจัดกลุ่มของหุ่น Physical AI Robotics ที่เรารับรู้ได้จากสื่อในปัจจุบันออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้ครับ 1. Autonomous Car รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติหรือรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งถือว่าเป็นหุ่นยนต์แบบหนึ่งครับ 2. Manufacturing Robot หุ่นยนต์ในโรงงานอุตสาหกรรม เช่น แขนหุ่นยนต์แบบติดตั้งถาวรที่มักจะยึดกับพื้นหรือเพดาน พวกมันทำงานในสายการผลิตที่ต้องการความแม่นยำสูง อย่างการเชื่อม การทาสี การประกอบชิ้นส่วน และการจัดการกับวัสดุที่มีน้ำหนักมาก และยังมีแขนหุ่นยนต์แบบที่มีขนาดเล็กและเบากว่า ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างปลอดภัย รวมถึงหุ่นยนต์ในคลังสินค้า พวกมันเป็นหุ่นยนต์มีล้อ เคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ โดยใช้ AI เซ็นเซอร์ และสร้างแผนที่ได้แบบไดนามิก งานของพวกมัน เช่นการเคลื่อนย้ายสินค้า บริหารชั้นวางสินค้า และสินค้าคงคลังในคลังสินค้าและโรงงานครับ 3. Swarm Robot หรือหุ่นยนต์จิ๋วมาเป็นฝูง แนวคิดคือความสามารถแบบปัญญารวมหมู่ หรือความฉลาดรวมกันเป็นกลุ่ม การทำงานเป็นกลุ่มจะช่วยลดข้อจำกัดของหุ่นยนต์ เพราะไม่จำเป็นต้องสร้างความฉลาดหลายอย่างไว้ภายในหุ่นยนต์ตัวเดียว จึงทำให้คล่องตัวในการขับเคลื่อน มีน้ำหนักเบา สามารถต่อตัวและปรับเปลี่ยนรูปร่างเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคตามภูมิประเทศได้ 4. Service Robots คือกลุ่มของหุ่นยนต์ที่ใช้ในพื้นที่สาธารณะ หรือหุ่นยนต์ที่เน้นการทำงานบ้าน ให้บริการลูกค้า เช่นบริการส่งของในโรงแรม หุ่นยนต์ทำความสะอาดดูดฝุ่นถูบ้าน หุ่นยนต์ตัดหญ้าอัจฉริยะ หุ่นยนต์ระบบดูแลความปลอดภัย และเฝ้าระวังที่มาในรูปของกล้อง AI รวมถึงหุ่นยนต์ที่ทำงานด้านโลจิสติกส์ในโรงพยาบาลหรือในสำนักงานด้วยครับ 5. Specialized หรือ Extreme Environment Robots คือกลุ่มของหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับสถานที่เฉพาะเจาะจง ท้าทาย หรือสถานที่ที่ไม่ใช่พื้นดิน มีหุ่นยนต์ AI หลายแบบที่เข้าข่ายกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์สำรวจนอกโลก สำรวจใต้มหาสมุทร หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด หรือ Robotic Assisted Surgery อย่าง Da Vinci และหุ่นยนต์ช่วยเดินหรือ Robotic Exoskeleton เป็นเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นโครงกระดูกภายนอกให้มนุษย์และสัตว์ เป็นโครงสร้างที่ยึดติดอยู่ภายนอกร่างกาย เพื่อช่วยพยุงการยืนและเดินของผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมถึงหุ่นยนต์ในวงการทหารและการกู้ภัย ในวงการทหารของหลายประเทศยักษ์ใหญ่ ทุ่มงบประมาณพัฒนา AI ในวงการทหารอย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีช่วยการลาดตระเวนที่ดีขึ้น และการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงขึ้น พยายามปฏิวัติการขนส่งและการก่อสร้างทางทหารในสภาพแวดล้อมที่ห่างไกล เช่น หุ่นยนต์4ขาหรือ Quadruped Robots เป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อเรียนแบบการเคลื่อนไหวและความคล่องแคล่วของสัตว์4ขาเพื่อการเคลื่อนที่ได้คล่องตัวในภูมิประเทศที่ซับซ้อน หุ่นยนต์4ขาเหล่านี้ถูกติดตั้งเซ็นเซอร์ อัลกอริทึม AI และระบบการเคลื่อนที่ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การค้นหาและกู้ภัย การทหาร เกษตรกรรม โลจิสติกส์ หรือการสำรวจสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่างๆ เป็นต้นครับ 6. Humanoid Robot
หรือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่มีสมองเป็น AI ใช้รูปแบบการคิดการพูดการทำสีหน้าท่าทางเรียนแบบมนุษย์เรียนรู้ที่จะยืนขึ้นด้วยการจินตนาการว่ามันจะเป็นอย่างไรในการยืนขึ้นแล้วให้มันคิดต่อโดยใช้ระบบที่ 2เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์ต่างๆบนตัวมันตอนที่มันกำลังพยายามยืนขึ้นดังนั้นคุณสมบัติในการวิเคราะห์ลักษณะตามการคิดแบบมนุษย์หรือ cognitive robotics จึงถือได้ว่าเป็นหัวใจของหุ่นยนต์ AI ประเภท humanoid ซึ่งจะใช้ข้อมูลจากหลายทางมาประมวลผลร่วมกันเพื่อให้ตัวมันรู้ว่าจะตอบสนองในขั้นตอนต่อไปอย่างไรนั่นก็คือการจัดกลุ่ม Physical AI Robotics หรือหุ่นยนต์ AI ประเภทที่จับต้องได้เรามาดูข้อมูลของเจ้า humanoid robot เพิ่มกันครับตามผมมาครับปัจจุบันเนื่องจาก Gen AI อย่าง ChatGPT หรือ DeepSeek ปรากฏขึ้นมาพลิกโฉมความสามารถด้านโมเดลภาษาของ AI ทำให้ Humanoid Robot ของหลายผู้ผลิตดูเก่งกาจเรื่องการพูดจาและโต้ตอบด้วยภาษาที่ดูเป็นธรรมชาติได้แบบก้าวกระโดดแต่ความสามารถด้านการคิดและตอบสนองได้เหมือนมนุษย์หรือ Cognitive Robotics ผ่านการรับรู้จากกล้องและเซ็นเซอร์บนตัวมันยังทำได้อย่างจำกัดรวมถึงการให้มันเอาความคิดไปเคลื่อนไหวร่างกายและขยับใบหน้าให้ได้เหมือนมนุษย์นั้นมันยากอย่างไม่น่าเชื่อข้อจำกัดของวัสดุและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมทุกข้อต่อของหุ่นยนต์ก็ยังห่างไกลจากความยืดหยุ่นแบบกระดูกและกล้ามเนื้อของมนุษย์ครับแล้วไม่รู้ว่าคุณสงสัยเหมือนผมไหมครับการพัฒนาหุ่นยนต์ให้มีรูปร่างและความสามารถคล้ายมนุษย์ได้มากที่สุดมันจะมีประโยชน์ยังไงมันมีข้อดีแบบนี้ครับมันมีความคล่องตัวในการทำงานครับการที่ Humanoid Robot มีความคล่องตัวและความคล่องแคล่วเหมือนมนุษย์ทำให้หุ่นยนต์สามารถเดินทางและทำงานในสถานการณ์ต่างๆได้หลากหลายเหมือนที่มนุษย์ทำได้ตั้งแต่กระบวนการทางอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนไปจนถึงงานในบ้านเช่น Humanoid Robot อาจจะสามารถพลิกโฉมธุรกิจค้าปลีกโต้ตอบกับลูกค้าได้อย่างเป็นธรรมชาติรับรู้ถึงความต้องการและปรับการตอบสนองให้เหมาะสมส่งผลให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งราบรื่นยิ่งขึ้นและอาจช่วยยกระดับประสบการณ์การค้าปลีกโดยรวมครับมันมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้แนบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติครับ Humanoid Robot ได้รับการออกแบบโดยเน้นความสามารถปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เป็นหลักพวกมันมีคุณสมบัติต่างๆเช่นการจดจำใบหน้าฟังภาษามนุษย์เข้าใจโต้ตอบได้ช่วยให้พวกมันสามารถสนทนาและเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ได้ในอนาคตตลาดการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการคาดว่าจะมีมูลค่าสูงขึ้น Humanoid Robot มีศักยภาพที่จะปฏิวัติวงการการดูแลผู้สูงอายุครับมันสามารถเป็นเพื่อนกับผู้สูงอายุอนาคตมันอาจสามารถแสดงหน้าตาได้คล้ายมนุษย์มากมันคงสามารถสนทนากับมนุษย์ได้อย่างมีความหมายและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์มันจะช่วยเหลือในกิจกรรมประจำวันและแม้แต่ให้การสนับสนุนทางกายภาพแก่ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวช่วยเพิ่มการยอมรับและการใช้งานของผู้ใช้ได้อย่างมีนัยสำคัญครับปัจจุบัน Humanoid Robot สำหรับดูแลผู้สูงวัยซีรีส์แรกของบริษัทจีนมันเริ่มสามารถสนทนากับมนุษย์ได้อย่างมีความหมายและเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจมันสามารถตีความท่าทางการแสดงออกทางสีหน้าและความแตกต่างของโทนเสียงเพื่อโต้ตอบและดูแลผู้สูงอายุได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้มันยังสามารถช่วยงานมนุษย์ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายเพราะ Humanoid Robot สามารถตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้ดีกว่ามนุษย์ครับมันสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้และการฝึกอบรมครับการแพทย์และการศึกษาสาขาวิชาต่างๆสามารถใช้ Humanoid Robot เป็นเครื่องมือช่วยการฝึกอบรมโดยมันสามารถนำเสนอประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Interactive ที่น่าสนใจในรูปแบบใหม่ๆมันยังสามารถทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ปรับกลยุทธ์การสอนจากการประเมินการเรียนรู้และสังเกตสภาวะอารมณ์ของนักเรียนแบบ Real Time ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นรายตัวอย่างมีประสิทธิภาพและมันยังสามารถอำนวยความสะดวกด้านการศึกษาให้กับผู้ที่มีความต้องการพิเศษอีกด้วยครับแน่นอน Humanoid Robot มีศักยภาพในด้านการทหารด้วยครับถึงแม้การนำ Humanoid Robot มาประยุกต์ใช้ทางการทหารจะมีความกังวลในแง่สังคมและอาจต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากหลายฝ่ายทั่วโลกแต่กองทัพก็ยังจำเป็นต้องประเมินและทำความเข้าใจเทคโนโลยีหุ่นยนต์เพราะหุ่นยนต์มีราคาถูกกว่าการฝึกฝนทหารมนุษย์ที่สำคัญมันราคาถูกกว่าการดูแลทหารมนุษย์ที่ยังมีชีวิตและลมหายใจมาก
มันสามารถถูกโปรแกรมให้ปฏิบัติการภายใต้กฎเกณฑ์ที่เฉพาะเจาะจงที่ช่วยให้ตัดสินใจได้ในเสี้ยววินาทีลดข้อผิดพลาดและลดโอกาสเกิดความเสียหายทหารหุ่นยนต์ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารได้มากทำให้ก้าวล้ำหน้าคู่แข่งที่มีศักยภาพใกล้เคียงได้เลยครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อมูลปี 2025 บอกว่าผู้พัฒนาและผลิต Humanoid Robots เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาพยายามแข่งกันทำให้ Humanoid Robots มีความสามารถเหมือนคนให้มากที่สุด ปัจจุบันมีมากถึง 100 องค์กร มีถึง 55 แห่งจาก100ที่เป็นองค์กรเอกชนเชิงพาณิชย์ และ 45 แห่งเป็นองค์กรด้านงานวิจัย จากข้อมูลจะเห็นว่า 80% ของผู้พัฒนาและผลิต Humanoid Robot มีการกระจุกตัวอยู่ในสหรัฐและจีน ซึ่งครองความเป็นผู้นำในการพัฒนา Humanoid Robot และปัจจุบันจีนมีองค์กรผู้พัฒนามากเป็นอันดับหนึ่งคือ 45%แซงหน้าแชมป์เก่าอย่างสหรัฐที่ตามมาเป็นอันดับ 2 คือ 27%และอีก 27% ที่เหลือเป็นผู้ผลิตประเทศอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในยุโรป ส่วนในเอเชียก็มีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง และออสเตรเลียครับ Humanoid Robot ถูกสร้างให้คล้ายมนุษย์ก็จริง แต่สังเกตไหมครับว่า เขาออกแบบให้มีความแตกต่างกันมากตรงส่วนหัวของหุ่นยนต์ โดยเฉพาะใบหน้า สาเหตุเพราะส่วนหัวมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดอารมณ์ ส่งสัญญาณทางสังคม และสร้างความไว้วางใจในปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ เป้าหมายของการสร้างหัวหุ่นยนต์ให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด ก็เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของความแปลกประหลาด ช่วยสร้างความประทับใจแรกพบ อำนวยความสะดวกในการสื่อสาร และเพื่อให้แน่ใจว่าหุ่นยนต์และมนุษย์สามารถบูรณาการเข้ากับชีวิตประจำวันกันและกันได้สำเร็จ เพิ่มการยอมรับและความชื่นชอบในตัวหุ่นยนต์ด้วยครับ เช่น Humanoid Robot แบบที่มีส่วนหัวเหมือนมนุษย์ มักถูกนำไปใช้ในงาน ไกด์ พนักงานต้อนรับ โปรโมชั่นเชิงพาณิชย์ การแสดงสินค้า การบริการลูกค้า งานการดูแลสุขภาพผู้ป่วย คนสูงวัย ความสัมพันธ์ในครอบครัว และการศึกษาครับ และอีกวิธีหนึ่งคือการออกแบบส่วนหัวของ Humanoid Robot ให้ดูเหมือนมนุษย์น้อยลง ใช้กับหุ่นยนต์ที่มีลักษณะงานที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์น้อยกว่า ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาด ซึ่งอาจก่อให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือความกลัวในมนุษย์ครับ Humanoid Robot แบบที่มีส่วนหัวไม่เหมือนมนุษย์ มักถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมการผลิต และงานบริการเชิงพาณิชย์ครับ ปัจจุบันมีการคาดการณ์จากหลายบริษัทวิจัยข้อมูลบอกว่า การพัฒนา Humanoid Robot กำลังก้าวหน้าอยู่ในสเตจเริ่มต้นครับ แต่พวกเขาคาดว่าปี 2025 คือปีนี้จะเป็นปีที่ผู้ผลิตมากกว่า 5 ราย จะพากันเปิดตัวสินค้า Humanoid Robot ซีรีส์แรกออกขาย หรือให้เช่า ที่ยังเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในงานอุตสาหกรรมการผลิตและงานบริการทั่วไป ซึ่งมันก็จริงเลยครับ บริษัทที่ทำได้อย่างโดดเด่นเช่น Figure 03 ของ Figure AI USA Optimus ของ Tesla USA Neo ของ 1X Technologies USA Amiga ของ Engineering Arts UK R1 และ H2 ของ Unitree China และ Iron ของ Xpeng China ครับเขาคาดว่าโน่นเลยครับปี 2030 เป็นต้นไป เราจึงจะเห็น Humanoid Robot ที่สมบูรณ์แบบมากพอที่พร้อมจะทำงานในบ้านของมนุษย์ได้อย่างจริงจัง และในราวปี 2030 เช่นกัน คาดว่า Humanoid Robot จะถูกผลิตออกมามากถึงราว 20 ล้านตัว จะเก่งกว่าวันนี้ 35% และราคาจะถูกลงอีกราว 40%ตลาด Humanoid Robot วันนั้นจะมีมูลค่าสูงแต่ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีผู้ผลิตออกมาแข่งขันกันนักครับ คงเหมือนยุคที่ผู้ผลิตแข่งกันวิจัยและผลิตรถยนต์รุ่นซีรีส์แรกที่ใช้ได้จริงของตัวเองนั่นแหละครับ ต่างกันที่ยุคนี้บริษัทเทคผู้ผลิต Humanoid Robot มีมากกว่า รถยนต์สร้างมาช่วยเสริมความสะดวกสบายให้กับมนุษย์เขาก็โฆษณากันแหละครับว่า Humanoid Robot จะมาช่วยเรา แต่มันสามารถแย่งงานทั้งหมดของเราได้นี่สิ แถมมันยังอาจสามารถมาแทนที่ความเป็นมนุษย์เราได้ด้วย ผมก็แอบกลัวแล้วแหละครับฝากกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆจาก Knowledge House ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ